สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกล่องกระดาษกล่องเหลือใช้เป็นกล่องบรรจุสินค้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากกล่องกระดาษใช้ครับผม